ฉันเคยบอกกับเธอหรือยังว่าเธอมีความหมายเพียงใดกับคนที่ใจมันด้านชาฉันเคยบอกกับเธอหรือยังจากวันนี้และทุกเวลา